โอ้โหดูดอกไม้สวยงามมากๆเลยเป็นผู้สวยๆรู้จักกันไหมเอ่ยสวยงามฮะดอกสีขาวแล้วก็หอมด้วยดูหมดแดงเพียบเลยนี่คือดอกจิกทะเลช่องจิกทะเลสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆสวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็พามาจิบกาแฟแล้วก็มาชมดอกไม้สวยๆนะที่ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หาดูกันได้ยากนะนี่คือดอกจิกทะเลนะก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งใบใหญ่สวยเขียวเป็นพุ่มเลยนะหมดแดงชอบเลยฮะเนี่ยหมดแดงชอบอยู่ในต้นเนี้ยเพราะว่าใบมันใหญ่แล้วก็สร้างรังได้ใหญ่ดีก็เป็นไม้ประดับที่น่าสนใจนะน่าปลูกนาเล็กก็ลองเอาเม็ดไปเพาะแล้วนะ4เม็ดตอนนี้เกิดมา1เม็ดละได้งอกเป็นต้นกล้า1ต้นเดี๋ยวว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านไม่รู้จะรอดถึงหรือเปล่าเมื่อคืนก็ฝนตกนะตกก็ไม่ถึงกับหนักมากก็ไปลอยอยู่เรื่อยๆนะทำให้ดินนี่ชุ่มเดี๋ยวไปดูกันว่าต้นจิกทะเลเป็นต้นยังไงนะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของนาเล็กก็จะนึกไม่ออกนี่ฮะต้นจิกทะเลก็เป็นไม้ประดับที่ทุกวันให้คนนิยมเอามาปลูกตามว่าสถานที่ราชการตามบ้านเรือนนะประดับสวยงามปกติพวกนี้จะเป็นไม้ที่อยู่ตามชายทะเลนะป่าชายเลนบ้างตามริมทะเลบ้างตามเกาะบ้างต้นก็ไม่ได้สูงใหญ่มากมายนะก็ประมาณสัก10เมตรประมาณนั้นนะถ้าต้นใหญ่นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สูงมากนะก็ประมาณสัก 5-6 เมตรปลูกประดับเป็นแนวรั้วก็สวยเนี่ยใบเขาใหญ่มากสวยมากนะเนี่ยใบสีเขียวสวยใบเหมือนพวกใบหูกวางเลยนะคล้ายๆอย่างนั้นช่อดอกเขาก็จะเป็นพวงแบบเนี้ยนะจะมีดอกบานยามค่ำคืนนะบานมันเดียวแล้วก็ร่วงเนี่ยเนี่ยบานร่วงไปหมดแล้วนะแล้วก็จะตุ้มๆใหม่ๆก็รอบานนะเนี่ยดอกตูมมดแดงชอบมากๆเลยนะเขาจะบานวันเดียวฮะดอกเป็นผู้เหมือนเดี๋ยวให้ดูว่าพูดยากอะเหมือนแปลงไงฮะนะเหมือนแปลงปัดขนตาปัดอะไรก็ที่เป็นกว้างปัดหน้าอย่างเงี้ยดอกเขาก็
ช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าเนี่ยมันจะพอดอกบานมันจะร่วงยามเช้าเนี่ยเนี่ยเป็นผู้เป็นแปลงสวยสวยงามมากๆเลยฮะพวกแมลงนี่ชอบเลยเนี่ยตัวชันโรงเนี่ยเขาจะมาเอาเกสรเอาน้ำหวานมาดูดน้ำหวานนะแมลงเล็กๆนี่ชอบมากดูสวยงามจริงนี่คือดอกของจิกทะเลนะดูมุมไหนก็สวยงามเนี่ยพริ้วเลยเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ดูที่อยู่ในต้นนะเนี่ยที่ยังไม่นี่นะที่ยังไม่ร่วงก็ยังเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆร่วงเนี่ยกลิ่นหอมจริงฮะหอมแบบมันออกโทนดอกใครที่เคยดมพวกดอกจิกดอกอะไรก็จะกลิ่นคล้ายๆประมาณนั้นแต่ไม่ใช่แต่นั่นเล็กดมดูแล้วจะหอมเหมือนดอกมะลิเลยหอมเหมือนดอกมะลิจริงเดี๋ยวดมให้ดูนี่ดอกสวยงามมากๆเลยสีขาวแล้วยังมีกลิ่นหอมก็จะมีกลีบดอกเขาเนี่ยเป็นแบบเนี้ยดูโหยแมลงตามมาเลยมันกลิ่นหอมชื่นใจหอมออกเหมือนดอกมะลิประมาณนั้นประมาณดอกมะลิดอกพุทธอะไรประมาณนั้นชื่นใจจริงฮะนี่แหละไม้ประดับให้ร่มเงาแล้วก็ดอกหอมด้วยนะใครจะทำธุรกิจเลี้ยงมดแดงก็ยังได้นะเนี่ยไม้เนี่ยต้นจิกเนี่ยนี่นั่นเลยก็เอามารวมกัน4ดอกที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันร่วงลงมาก็กลายเป็นพุ่มลูกบอลสวยๆสวยงามมากๆเลยนั่งอยู่อย่างนี้ยังได้กลิ่นเลยกลิ่นหอมชื่นใจเลยมุมกาแฟของนาเล็กวันนี้ก็นี่แหละก็พามาชมดอกไม้สวยๆนะที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักก็คือดอกจิกทะเลครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นาเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกฤตนัย Channel สวัสดีครับ